ผิดคิวคือกุ้งไม่กินมันนะครับนี่ก็มาลุ้นเหยื่อมันนะครับเนี่ยFCบอกให้ใส่เหยื่อมันก็จะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงใส่เหยื่อมันได้ผลประกอบการจะดีหรือเปล่าลุ้นหลังแรกกันนะครับเหยื่อมันยังไม่มีครับมาลุ้นหลังที่2กันนะครับเป็นยังไงผลประกอบการเหยื่อมันจะได้ตัวหรือเปล่ายังไม่เจอที่3แล้วเป็นยังไงครับเป็นยังไงเหยื่อมันนะครับไม่มีเป็นยังไงเหยื่อมันยังไม่เจอสักตัวเลยนะครับเฮ้ยไม่ตืดจังเป็นยังไงเหยื่อมันยังไม่เจอเลยครับหลังที่5แล้วนะหลังที่5แล้วยังไม่เจอเลยแสดงว่าเขื่อนนี้ไม่กินมันหรือเปล่ากุ้งไม่ชอบมันหรือเปล่าชอบกะทิมะพร้าวกุ้งไม่กินมันสงสัยเราจะได้กินแห้วอ่ะวันเนี้ยใช่ไหมที่6ยังไงยกอันไหนก็เบายกอันไหนก็เบาตายเลยนะไก่มันจะสู้มะพร้าวไม่ได้นะมะพร้าวคือมะพร้าวเกลือนป่าสักคือมาตรฐานแล้วครับมาตรฐานดูแล้วมาตรฐานนะครับกุ้งไม่ชอบมันว่ะสูตรแล้วแล้วตัวเองชอบมันไหมเงียบกิ๊บ
เริ่มไม่มันแล้ว วัตถุดิบมันไม่ได้ผล เริ่มไม่มันแล้วอ่ะ ใส่มะพร้าวไว้กี่ลูกเอง3 ลูกใส่มะพร้าวสลับไว้3 ลูกมาดูกันว่ามะพร้าวจะเข้าไหม อันนี้มะพร้าวเหรอ ใช่น่าจะมะพร้าวอันเนี้ยดิ้นด้วย ปลา ดิ้นด้วยสรุปแล้วครับไม่ต้องคิดอะไรมาก กุ้งกินมะพร้าวครับนี่กุ้งกินมะพร้าวนี่นี่โอ้โหไม่ออกด้วยนี่กุ้งกินมะพร้าวครับ สรุปไม่ชอบมัน ใช่กุ้งไม่กินมันครับ กุ้งกินมะพร้าวอันนี้ยังเป็นมะพร้าวอยู่นะครับ เป็นมะพร้าวอยู่ประมาณ3 ลูกนะครับใส่ไปน่าจะ3 ลูกได้ไปแล้วลูกหนึ่งมะพร้าวแต่มันไม่ได้ทั้งลูกนะครับ มันไม่ได้ทั้งตัว กัดฟันอีกอ่ะ สงสัยผิดคิว คือกุ้งไม่กินมันนะครับ กุ้งกินมะพร้าวครับเนี่ย อุ้ยทำไมตัวนี้ตัวใหญ่จังวะ 2 ตัวติดมะพร้าวคือคุณพลาดแล้วคุณหลิว 2 ตัวจ้า มะพร้าว2 หลังติดแล้ว แต่มันมา10 ลูกไม่เจอสักตัวนะครับ เอ้า แล้วก็ไม่มีรอยเทะด้วยนะแต่มะพร้าว2 ลูกติดแล้วอันนี้ลูกที่3นะครับมะพร้าวโอ้โห3 ลูก เป็นยังไงมะพร้าวนะครับ ผลงานมะพร้าวนะครับมะพร้าว3 ลูกติดไปแล้ว หลังนี้ก็น่าจะใช่มะพร้าวนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ใช่3 ก็ 4 ลูกนี่นะครับใส่มะพร้าวไว้ โอ้ย ไม่มีมันก็มีไม่พอก็นี่มันFPบอกใส่มันเนี่ยเป็นมันนะครับ เป็นยังไงมัน
ยื่อเฉยๆนะครับ มันไม่เข้าดูท่าแล้วไม่เข้าแล้วครับ ก็มาเผื่อ FC ดีใจ เอามาสักตัวเผื่อ FC ดีใจ เขาจะได้ดีใจไง มาสักตัวสิ โอ้ย มีรอยนะรอยเทะ ก็มาให้เขาดีใจหน่อยก็ได้หรอกมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีเนาะ เผื่อ FC ดีใจ FC เขาจะได้ดีใจเนี่ย มันไม่ใช่ ให้เขาลงเนี่ย แนะนำเขาเนี่ยก็มีมาแล้วเนี่ย ยังไง มันเหมือนมันหมดแรงอะ มาเลยลูก ประมาณเนี้ย อุ้ยเบย สุดท้ายครับเหยื่อมันนะครับนี่ครับเหยื่อมันสรุปเหยื่อมันวันนี้ไม่ได้สักตัวนะครับ กี่ลูกนะ ได้มะพร้าวใส่ไว้4 ลูกได้3 ตัวนะครับ ทั้งหมด22 ลูก 22 ลูก แสดงว่าใส่มัน18 ลูกถูกไหม ใช่ 18 ลูก มะพร้าว4 ลูก ใส่มะพร้าว4 ลูก มะพร้าวได้3 ตัว แต่ว่าเหยื่อมัน18 ลูก ไม่ได้สักตัวเลยจ้ะพี่ๆจ๋า สรุป เหยื่อมันยังไม่ได้ผลเท่าไหร่ สู้เหยื่อมะพร้าวไม่ได้ ครับกุ้งเขื่อนนี้กินมะพร้าวนะครับ ไม่ชอบมัน ไม่ชอบมันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเนาะลองผิดลองถูกกันได้ ในเมื่อพี่ๆเขาแนะนำมาเราก็ลองทำตามดูเนาะ ได้ มันไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไร ไว้รอบหน้าเนาะ รอบหน้าไม่มีอีกแล้ว มะพร้าวอย่างเดียวครับ โอเค ไปเข้าฝั่งกันก่อนจ้ะ ภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว